รีวิวหูฟัง True Wireless รุ่นใหม่จาก Sony WF-1000X Mark III เสียงดีขึ้นตัดเสียงรบกวนระดับเทพที่สำคัญสัญญาณหลุดน้อยลงและราคาดีงาม เกิดเป็นนักรีวิวต้องรีวิวได้ทุกอย่างสวัสดีครับคุณผู้ชมผมพี่หลามจิโกะไอทีครับหลังจากที่กลับมาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับไม่แน่ใจว่าคุณผู้ชมจะได้ชมคลิป Vlog ที่ผมไปกับ Sony นะครับไปเปิดตัวหูฟังรุ่นนี้หรือว่าคลิปนี้ที่เป็นคลิปรีวิวตัวหูฟัง Sony WF-1000X Mark III กันก่อนนะครับไม่เป็นไรทั้ง2คลิปนี้มีความแตกต่างกันครับอันนั้นจะได้เห็นบรรยากาศของญี่ปุ่นด้วยนะครับอันนี้จะรีวิวสเปคแบบล้วนๆเลยนะครับมาดูกันครับหูฟังตัวใหม่ล่าสุดจาก Sony WF-1000X M3 ตัวนี้ก่อนหน้านี้นะครับชื่อรุ่นตัวแรกของเขาคือ WF-1000X มารุ่นนี้ออกรุ่นใหม่มาทีเดียวเปลี่ยนเป็น Mark III เลยหลายคนงงเอา Mark II อยู่ไหนล่ะพี่ ถ้าไปถามวิศวกร Sony เขาจะบอกว่าเนื่องจากมันดีขึ้นมากเลยนะครับเราก็เลยคิดว่ามันดีกว่ารุ่น2อีกเราก็เลยตั้งชื่อเป็นรุ่น3เลยแล้วกันนี่คุยกันแบบนี้เลยนะครับตัวนี้นะครับได้รับความสำเร็จนะครับของรุ่นพี่ของเขาตัวที่เป็นครอบหูครับ WH ชื่อเขาจะคล้ายๆกันนะตัวนี้ WF ตัวนั้น WH 1000X Mark III เหมือนกันตัวนั้นเป็นแบบครอบหูผมเคยรีวิวไปแล้วใครไม่เคยดูไปดูได้ตัวนั้นน่ะจุดเด่นของเขาคือตัดเสียงรบกวนหรือว่า noise cancelling ได้ดีมากๆเลยนะครับขึ้นไปบนเครื่องบินเนี่ยโอ้โหเงียบกริบแล้วก็ลดแรงกดอากาศในหูทำให้เราไม่อ่อนเพลียบนเครื่องด้วยสุดยอดมากๆความสำเร็จของ noise cancelling ที่อยู่ในตัว WH แบบครอบหูตัวนั้นวันนี้ได้เดินทางมาถึงตัวนี้แล้วครับตัวนี้เป็นแบบ True Wireless คือมันเป็นตัวเล็กๆนี่นะฮะนี่ฮะมันเป็นตัวเล็กๆเป็นหูฟังที่หลายคนกำลังนิยมตอนนี้เลยนะครับก็คือเป็นหูฟังจุกเล็กๆแบบนี้แล้วก็ใส่เข้าไปในหูเรานะฮะแบบนี้เลยนะฮะมันทำให้เราพกพาง่ายฟังง่ายไม่ต้องมีสายคาดรอบหัวไม่ต้องมาครอบหูให้ร้อนนะครับแล้วก็กำลังได้รับความนิยมเลยนะฮะตัวนี้ดียังไงมาดูรายละเอียดกันครับจุดที่เด่นที่สุดของตัวหูฟังแบบครอบหูที่เป็นระบบตัดเสียงรบกวนหรือว่า noise cancelling ก็คือชิปตัวที่ชื่อว่า QN1 ครับพอพัฒนามาถึงรุ่นนี้นะครับตัว WF ที่เป็น True Wireless ตัวเล็กๆนี่นะครับเขาก็ใช้ชิปตัวเดียวกันแหละแต่พัฒนาให้มันเป็นรุ่นสูงขึ้นอีกขั้นหนึ่งนั่นก็คือ QN1E โอ้โหนะฮะถามว่า QN1E เก่งขึ้นกว่าตัวเดิมยังไงหนึ่งคือ noise cancelling เขาฉลาดขึ้นครับจากประสบการณ์ที่ Sony ได้รับแล้วก็เสียงฟีดแบ็กจากลูกค้านะครับหลายคนก็ให้คำแนะนำติชมเข้ามาใช่ไหมครับทีมวิศวกร Sony ได้เอาตัวนั้นไปพัฒนาเพิ่มครับทำให้มันออกมาเป็นชิปตัวใหม่ที่ชื่อว่า QN1E มันมีความฉลาดในการตัดเสียงรบกวนมากยิ่งขึ้นมันเรียนรู้เสียงสภาพแวดล้อมรอบๆตัวเรามากยิ่งขึ้นนะครับความยากของการทำหูฟังแบบ True Wireless ตัวเล็กๆแบบนี้ให้มันตัดเสียงรบกวนได้อันนี้คือความยากครับจากเดิมนะครับถ้าเราเป็นหูฟังแบบครอบหูวิธีการทำ noise cancelling หรือตัดเสียงรบกวนนะครับผมอาจจะพูดภาษาไทยคำอังกฤษคำแต่จริงๆคือมันคือ noise cancelling อ่ะขอให้เราเข้าใจตรงกันแล้วกันวิธีการทำ noise cancelling ในหูฟังแบบครอบหูคืออะไรเขาก็จะใช้ห้องครอบหูเรานี่แหละเป็นห้องที่จะตัดเสียงรบกวนเลยคือทำให้มันเงียบทั้งห้องนี้เลยใช่ไหมครับซึ่งมันทำได้ง่ายกว่าหูฟังเล็กๆแบบนี้เพราะหูฟังเล็กๆแบบนี้เนี่ยมันไม่มีห้องให้เงียบเลยครับมันเป็นจุกอุดหูเข้าไปวิธีการตัดเสียงรบกวนจึงต้องใช้วิธีที่แตกต่างกันออกไปมันให้ผลที่แตกต่างกันด้วยนะถามว่า2รุ่นนี้ตัดเสียงรบกวนแล้วความรู้สึกต่างกันไหมต่างกันครับแบบครอบหูเวลาตัดเสียงรบกวนมันจะเงียบแบบนี้ครับมันเงียบเหมือนมีคนเอามือมาอุดหูเราเงียบจริงครับแต่เราจะรู้สึกว่าเราได้ยินเสียงลมในหัวได้ยินเสียงสมองเราอะทุกอย่างมันจะอุดอู้มันจะอึดอัดนิดๆมันเหมือนมีคนเอามือมาอุดหูเราแต่พอเป็นหูฟังเล็กๆแบบนี้เป็นจุกอุดหูความเงียบเนี่ยเขาไม่สามารถสร้างความเงียบขึ้นรอบๆหูเราได้ใช่ไหมฮะเขาก็ใช้ไมโครโฟนตัวที่อยู่ข้างนอกเนี่ยเก็บเสียงสภาพแวดล้อมเสร็จแล้วเอาไปประมวลผลทำให้มันเป็นเสียงเงียบนะฮะแปลเปลี่ยนให้มันเป็นเสียงเงียบเสร็จแล้วสัญญาณเพลงที่ส่งมาจากโทรศัพท์มือถือเอาไอ้ความเงียบกับสัญญาณเพลงเนี่ยรวมกันแล้วยิงออกทางลำโพงเข้าให้เราได้ยินเลยมันไม่ใช่วิธีการทำลายเสียงแวดล้อมให้เงียบลงแต่มันเป็นการสร้างเสียงเงียบขึ้นมาใหม่แล้วยิงเข้าไปในรูหูเราเลยเพราะฉะนั้นวิธีการมันต่างกันความรู้สึกที่ได้คือ
มันตัดเสียงรบกวนแบบเบาสบายมันสบายกว่าเหมือนไม่มีคนมาเอามือมาอุดหูซึ่งอันเนี้ยผมอันดับแรกตอนแรกผมสงสัยว่ามันจะตัดเสียงรบกวนได้ดีจริงๆเหรอพอลองดูปุ๊บดีจริงๆแต่จุดอ่อนของหูฟังแบบนี้ครับการที่จะตัดเสียงรบกวนภายนอกได้ดีเนี่ยมันทำได้ยากมากเพราะอะไรหูฟังแบบจุกอุดรูหูเนี่ยใส่เข้าไปอย่างนี้ครับขยับนิดนึงก็มีลมรั่วเข้าไปแล้วเสียงจากภายนอกก็รั่วเข้าไปได้โอกาสที่เสียงจากภายนอกจะเข้ามามีเยอะมากทาง Sony ก็เลยพัฒนาว่านอกจากจะมีไมโครโฟนอยู่ด้านนอก1ตัวที่จะรับเสียงแล้วไปประมวลผลเป็นเสียงรบกวนแล้วใช่ไหมครับด้านในตรงจุกอุดรูหูเลยนะครับมีไมโครโฟนอีก1ชุดครับ2ด้านเลยนะฮะเนี่ยถ้ามองจากตรงนี้มีตรงนี้2ด้านเป็นไมโครโฟนชุดเดียวแต่มีรูออก2ด้านเพื่อดักจับเสียงรบกวนที่เกิดจากการขยับตัวหูฟังของเราบางทีเราใส่อยู่เราอาจจะขยับหรือเราเคลื่อนไหวร่างกายใช่ไหมฮะบางคนหูกระดิกได้ แบบป๋าเทพโพงามก็จะทำให้โอกาสที่เสียงข้างนอกมันเล็ดลอดเข้ามาไมโครโฟนตัวที่2ตัวนี้แหละมันจะคอยไปจับเสียงที่หลุดเล็ดลอดเข้ามาได้เสร็จแล้วเอาไปทำ noise cancelling หรือตัดเสียงรบกวนซ้ำอีกทีหนึ่งมันจึงเป็นหูฟังที่ตัดเสียงรบกวนได้ดีมากๆในกล่องที่เขาให้มานะครับจะมีจุกอุดรูหูของเรามาให้2แบบนะครับเป็นแบบจุกยางกับแบบจุกโฟมมีอย่างละ3ขนาดด้วยกันสำหรับรูหูที่แตกต่างกันไปเลือกใช้เอาได้เลยครับเพียงแต่ว่าผมจะบอกว่าจุกแบบยางจะตัดเสียงรบกวนและกันเสียงภายนอกได้ดีกว่าจุกแบบโฟมเพราะว่าจุกแบบโฟมมันยังมีรูพรุนๆใช่ไหมฮะเสียงจากภายนอกยังเล็ดลอดเข้ามาได้ง่ายกว่าแต่มันใส่สบายกว่าอันนี้ก็ต้องเลือกเอาว่าคุณจะใช้แบบไหนประเด็นที่2ของชิป QN1E ที่เขาพัฒนาขึ้นมานะครับคือเจ้าตัวหูฟัง WF1000 ตัวนี้เนี่ยใช้ไดเวอร์ตัวเดิมจากรุ่นแรกเลยนะครับเป็นไดรเวอร์ขนาด6มิลลิเมตรนะครับตัวเดียวกันกับรุ่นเก่าเลยหลายคนบอกอ้าวแล้วอย่างนี้เสียงมันจะดีขึ้นได้ไง QN1E เนี่ยสิ่งที่เพิ่มขึ้นมานะครับจากรุ่นเดิมก็คือเขามีภาค DAC ในการถอดสัญญาณนะครับแล้วก็มีภาคแอมป์ที่จะขยายกำลังขับที่ดีขึ้นกว่าเดิมทำให้หูฟังตัวนี้ถึงแม้จะใช้ไดรเวอร์ตัวเดิมแต่เสียงดีขึ้นครับสไตล์เสียงของ Sony ได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับจากหูฟังรุ่นก่อนๆนะครับตั้งแต่ผมฟังตัว Full Head แบบครอบหูนะฮะ WH ตัวนั้นเนี่ยสไตล์เสียงเปลี่ยนเลยครับลักษณะของเสียงต่ำกับเสียงสูงนะฮะเสียงเบสกับเสียงสูงจะพุ่งมาลอยมาข้างหน้าอย่างนี้เลยแล้วเสียงกลางร้องจะอยู่ตรงกลางเป็น V shape แบบนี้ครับตัวนี้เป็นสไตล์นั้นเลยครับซึ่งเป็นแบบที่หลายๆคนชอบจากที่เคยฟังหูฟัง Sony มาอดีตนะครับก็ถ้าไม่ชอบยังไงคุณสามารถปรับแต่ง Equalizer ได้ในแอปของ Headphone Connect ของเขานะฮะก็เสียงดีขึ้นสิ่งที่ทำขึ้นมาเป็นอย่างที่3ในชิป QN1E ก็คือเรื่องของการรับสัญญาณครับคนที่ใช้หูฟัง True Wireless ทุกคนนะครับหรือหูฟัง Bluetooth ทุกคนจะรู้เรื่องนี้ดีทุกคนจะพูดว่ามันจะยังสัญญาณหลุดเหมือนเดิมหรือเปล่ามันหลุดง่ายเหมือนเดิมหรือเปล่าฟังเพลงอยู่เนี่ยไม่มีความสุขเลยเสียงหายเสียงขาดแล้วก็หลุดตลอดนี่คืออุปสรรคใหญ่ที่สุดของหูฟังแบบ True Wireless หรือหูฟัง Bluetooth นะฮะสิ่งที่ Sony ทำนะครับพัฒนาเพื่อแก้ไขปัญหาจุดนี้นะครับทำทั้งหมด 2-3 อย่างด้วยกันอย่างแรกคือเขาใช้ Bluetooth 5.0 Bluetooth 5.0 เนี่ยมันสามารถ connect หูฟังทั้ง2ข้างพร้อมกันได้นะฮะเป็นการ connection 2 connection นะแต่เดิมเนี่ยหูฟังแบบทั่วไปเนี่ยแบบ True Wireless ทั่วไปเนี่ยมันจะมีตัวแม่ตัวหนึ่งเป็นตัวหลักยิง Bluetooth มาจากมือถือปุ๊บเข้าตัวนี้แล้วตัวนี้จะส่งสัญญาณเชื่อมต่อกับตัวนี้ใช่ไหมฮะเวลาหลุดมันหลุดที่ connection มือถือกับหูฟังหลุดปุ๊บนี่มันดับ2ข้างเลยแต่ตัวนี้เนี่ยใช้คุณสมบัติของ Bluetooth 5.0 ก็คือทำ2 connection ได้ใน device เดียวกันเพราะฉะนั้นหูซ้ายกับหูขวามันจะยิงคนละเส้นไปหามือถือเวลามันหลุดมันจะหลุดแค่ข้างเดียวมันจะหลุดทีละข้างขึ้นอยู่กับว่าสัญญาณมันมารบกวนข้างไหนซ้ายหลุดมั่งขวาหลุดมั่งแต่อีกข้างหนึ่งยังได้ยินอยู่มันจะมีเสียงดังตึ้งก็คือรู้แล้วว่าข้างนั้นหลุดแต่อีกข้างหนึ่งก็ยังได้ยินเพลงอยู่นะคือถามว่ามันจะไม่หลุดเลยได้ไหมมันเป็นไปไม่ได้ครับเนื่องจากเราใช้คลื่น 2.4 ครับ 2.4 กิกะเฮิรตซ์นะครับมี channel ทั้งหมด 13 channel เองถึงแม้ว่าเสียงเนี่ยมันจะสามารถเบียดกันใน channel เดียวกันได้นะฮะพอแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยวิ่งกันไปวิ่งกันมาได้แต่สุดท้ายมันก็หลุดอยู่ดีเพราะว่า channel มันมีจำกัดนะฮะกับอีกอย่างหนึ่งที่วิศวกร Sony ทำก็คือที่ด้านหลังนะฮะนี่ถ้าเห็นตัวหูฟังนี่ฮะเป็นแป้นแบนๆอย่างนี้ใช่ไหมครับตัวนี้นะครับเขาพยายามออกแบบแป้นมันเนี่ยให้เป็นพื้นที่ของเสาอากาศให้เยอะที่สุด
ผมมีภาพโครงสร้างให้ดูด้วยเดี๋ยวเอาให้ดูนะครับว่านี่คือเสาอากาศที่ Sony ออกแบบมาสำหรับหูฟังตัวนี้คือพยายามใช้ให้มันมีพื้นที่ของเสาอากาศเยอะที่สุดเพื่อให้สัญญาณได้เสถียรยิ่งขึ้นนะครับกับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเวลาเราฟังเนี่ยยังไงเราก็หนีไม่พ้นถ้าเราเดินเข้าห้างไปเจอบริเวณที่มีสัญญาณ 2.4 เยอะๆยังไงมันก็หลุดใช่ไหมครับมันมีอีกตัวหนึ่งที่อยู่ในแอปพลิเคชันของ Headphone Connect ของ Sony ครับตอนที่ผมทดลองตอนที่เขาเปิดตัวนะเขามีเครื่องให้ทดลองใช่ไหมในห้องทดลองนั้นนะเปิดหูฟังรุ่นนี้ประมาณ50ตัวพร้อมๆกันอยู่ในพื้นที่เดียวกันหลุดยับครับคุณผู้ชมเปิดเพลงมานะตื่นดึ๊ดตื่นดึ๊ดตึบตื่นดึ๊ดตื่นดึ๊ดตึบตื่นดึ๊ดตื่นดึ๊ดคือหลุดทุก5 วินาทีอ่ะผมก็แบบตายแล้วโซนี่เขาจะรู้ไหมนะเปิดพร้อมกันขนาดนี้แล้วมันวินาศขนาดนี้เขาจะแก้ปัญหายังไงเจ้าหน้าที่โซนี่เดินมาถึงเฮ้ยยูเนี่ยเข้ามาในแอปนะมันมีโหมดของ connection นะ2แบบนะเนี่ยแบบ sound quality กับอีกแบบหนึ่งเขาเรียกว่า stable connection ผลักไปที่ stable connection ดูสิผมก็ลองผลักไปดูครับกดปุ๊บรู้สึกว่าสัญญาณเสียงมันดรอปลงวุบลงนิดหนึ่งถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็จะประมาณ 10% แต่ไม่หลุดเลยเฮ้ยฟังเพลงลากไปนะตืดใช้เวลาประมาณ10 กว่านาที4 เพลงติดกันไม่หลุดเลยครับยังไม่หลุดเลยแต่ผมว่าฟังต่อไปเรื่อยๆอาจจะมีหลุดบ้างแต่ว่ามันไม่ได้หลุดแบบทุกๆ5 วินาทีจนเราทนไม่ไหวอ่ะนี่คือทางออกที่ Sony ได้แก้ไขปัญหาให้เราครับว่าถ้าคุณมีปัญหาเรื่องสัญญาณหลุดคุณผลักไปที่ stable connection ดิหลักการของเขาคือถ้าเป็น sound quality มันจะขนส่งข้อมูลแบบ bit rate เข้มข้นเลยนะเอาคุณภาพเสียงดีมากๆซึ่ง data ที่วิ่งมาเนี่ยมันจะมีปริมาณที่หนาแน่นมากโอกาสหลุดมันสูงเวลามันโดนเบียดใช่ไหมครับแต่พอเขาทำเป็น stable connection เขาลด data ลงนะฮะลดการสตรีมลงทำให้ข้อมูลเนี่ยมันเชฟบางลงแล้วมันก็สามารถหลบหลีกกันได้ง่ายขึ้นนะฮะบวกกับเสาอากาศที่ดีขึ้นบวกกับความพยายามที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องสัญญาณทำให้มันยังพอมีทางเลือกให้เราผ่านพ้นเหตุการณ์นั้นไปได้อย่างเช่นคุณอยู่บนรถไฟฟ้าใส่หูฟังนะหลุดเละเทะเลยเปลี่ยนเป็น stable connection มันดีขึ้นเสียงดรอปลงนิดนึงผมถือว่าอยู่ในระยะที่ยอมรับได้แต่ถ้าคุณอยู่บ้านคุณก็ผลักไป sound quality เลยสัญญาณดีๆนะใครเปิด 2.4 มาชนก็ไปไล่เตะมันเอาเอง นะฮะซึ่งอย่างน้อยๆมันก็มีทางเลือกให้เราไงกับอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนใช้หูฟังสไตล์แบบนี้นะครับเป็นกังวลมากๆก็คือดู YouTube หรือว่าดูหนังดีเลย์ไหมตัวนี้ผมลองดูแล้วครับไม่ดีเลย์ครับนะฮะแต่จะมีบางคนท้วงติงมานะบอกว่าเนี่ยดู YouTube นะจังหวะปากจริงๆมันเหมือนมันมีดีเลย์นิดๆอยู่ถามว่าดีเลย์ไหมผมว่ามันต้องมีบ้างแหละเพราะมันเป็นการส่งสัญญาณไร้สายแต่ว่าความรู้สึกของเรารู้สึกไหมว่ามันหน่วงหรือว่ามันไม่ตรงปากไหมไม่ถึงขนาดนั้นครับแต่ถ้าจับว่ามันไม่ดีเลยก็เป็นไปไม่ได้นะฮะอันนี้ผมทดลองแล้วถือว่าดีมากๆ Sony เขาใช้วิธีการเพิ่มแบตเตอรี่นะฮะแล้วก็ส่งสัญญาณแบบสม่ำเสมอมากขึ้นทำให้มันลดการดีเลย์ลงได้อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ noise cancelling เขาแบ่งออกเป็น4 ระดับนะครับซึ่งเราไม่สามารถปรับที่หูได้นะเราต้องมาปรับที่แอปนะฮะอันนี้ก็เนื่องจากตัวหูฟังมันเนี่ยมันมีแท่นคอนโทรลอยู่แค่2 ปุ่มก็คือปุ่มด้านนอกเนี่ยที่เป็นทัชเซนเซอร์นะครับซ้ายกับขวาทำหน้าที่ต่างกันขวาคือทำหน้าที่ควบคุมเพลงครับคุณจะเริ่มเล่นเพลงคุณจะหยุดเพลงหรือคุณจะเปลี่ยนเป็นเพลงถัดไปคุณใช้แตะที่ปุ่มด้านขวานี้นะฮะด้านซ้ายเป็นการควบคุม noise cancelling ซึ่งมันจะเป็นการควบคุมเพียงแค่ระดับเดียวนั่นก็คือ noise cancelling กับไม่ noise cancelling เอานิ้วแตะคุณจะได้ยินเสียงคนที่เดินมาพูดด้วยทันทีหรือเสียงภายนอกแบบ 100% นะครับแต่ถ้าคุณอยากจะปรับระดับ noise cancelling ซึ่งมันมีทั้งหมด4 ระดับคุณต้องมาปรับในตัวแอป Headphone Connect ครับ4 ระดับมีดังนี้ครับมี staying นี่คืออยู่นิ่งๆเลยนะฮะอยู่นิ่งๆแบบนั่งอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวมีความปลอดภัยสูงตัดเสียงรบกวนแบบ 100% เลยนะฮะเต็มที่เลยนะฮะกับอีกโหมดหนึ่งก็คือ transportอันนี้ก็คือเราอยู่ในเครื่องบินอยู่ในรถไฟอยู่ในอะไรเงี้ยคือความปลอดภัยรอบตัวเรามีค่อนข้างพอสมควรแต่มีเสียงรบกวนเยอะอันนี้ก็จะตัด noise cancelling แบบเต็มสตรีมเลยนะครับกับอีก2 โหมดคือโหมดเดินและโหมดวิ่ง2 โหมดนี้จะปรับ noise cancelling ลดลงครับนะฮะโหมดเดินจะปรับมาอยู่ที่ระดับ12
ซึ่งจะได้ยินเสียงรอบข้างนิดๆจะได้ยินเสียงรอบข้างนิดๆเพื่อให้เราเดินอยู่บนถนนได้รู้ว่ารถยนต์กำลังมาข้างหลังนะมีคนบีบแต่หรือมีใครตะโกนเรียกเราว่าเฮ้ยคุณทำกระเป๋าตังค์หล่นอะไรฮะซึ่งจริงๆไม่มีหรอกมันหยิบไปแล้วนะครับกับอีกแบบนึงคือตอนวิ่งออกกำลังกายในสวนครับอันนี้ก็จะปรับมาที่ระดับ20ซึ่งมันจะเยอะกว่าตอนเดินนิดนึงนะฮะทำให้เราได้ยินเสียงอะไรได้รวดเร็วขึ้นเพราะว่าเราวิ่งอยู่เรามีความเร็วสูงขึ้นใช่ไหมฮะมันก็จะอันตรายมากขึ้นถ้าเราได้ยินเสียงไม่เยอะนะฮะแต่ว่าเขาก็ยังตัดเสียงสภาพแวดล้อมออกอยู่บ้างเพื่อให้เราได้ฟังเพลงได้แบบว่าชุ่มฉ่ำลึกซึ้งยิ่งขึ้นใช่ไหมฮะซึ่ง4แบบนี้ต้องปรับใน Headphone Connect นะไม่สามารถปรับได้จากตัวหูฟังนะฮะข้อเสียจากที่การทดลองใช้นะฮะผมรู้สึกว่าเรื่องของการตัดเสียงรบกวนเนี่ยไม่มีปัญหาเลยครับมันตัดได้ดีพอๆกับหูฟังรุ่นใหญ่ๆแบบครอบหูเลยนะฮะแล้วก็รู้สึกสบายกว่าเพราะว่ามันเป็นจุกอุดหูไม่ได้เหมือนมีคนมาอุดหูเราแบบนี้นะครับเสียงเพลงที่ได้สไตล์เสียงอย่างที่อธิบายไปแล้วถือว่าดีเลยนะครับมีข้อเสียอย่างเดียวต้องพูดข้อเสียนิดนึงเดี๋ยวจะหาว่าอวย นะพูดข้อเสียนิดนึงคือผมตอนแรกเนี่ยได้ตัวนี้มาปุ๊บนะผมเก็บตัว WH ที่เป็น Full Head ผมโยนลงกระเป๋าเดินทางโหลดไว้ใต้เครื่องเลยลืมคิดไปครับว่าเวลาขึ้นเครื่องบินครับเราใส่ตัวนี้เราฟังเพลงได้อย่างเดียวดูหนังก็ต้องดูหนังจากมือถือดูหนังจากจอไม่ได้เพราะว่าถ้าเป็นตัวครอบหูมันยังมีเสียบสายตรงจากจอหนังบนเครื่องบินแล้วเข้ามาฟังเพลงดูหนังฟังเพลงในนั้นได้แต่ตัวนี้ไม่ได้ครับต้องฟังเพลงจากมือถืออย่างเดียว จะดูหนังบนเครื่องบินเลยอดเลยอันนี้เป็นข้อเสียแต่ข้อดีคือมันพกพาง่ายขึ้นเยอะเทียบขนาดแล้วนะครับมันก็จะขนาดเล็กกว่าตัว Full Head เยอะเลยใช่ไหมฮะตัวตลับที่เขาให้มานะครับจะเป็นทรงกลมๆแป้นๆแบบนี้นะครับมันตั้งไม่ได้นะฮะเนี่ยมันจะเป็นแบบล้มลุกนะฮะเสร็จแล้วเราก็ต้องวางนอนแบบนี้อายุการใช้งานครับแบตเตอรี่ที่อยู่ในหูฟังรุ่น WF 1000X Mark 3 ตัวนี้นะครับตัวมันเองเนี่ยถ้าเปิด Noise Cancelling ตลอดเวลาจะฟังเพลงได้ประมาณ6ชั่วโมงแต่ถ้าปิด Noise Cancelling คุณจะยืดอายุออกไปได้เป็น8ชั่วโมงแล้วตัวตลับเขาเองนะครับก็จะสามารถชาร์จได้ทั้งหมด3รอบเท่ากับว่าถ้าสมมติเราใช้แบบ Noise Cancelling นะ6ชั่วโมงใช่ไหมฮะในตัวมัน1รอบแล้วจากตัวตลับมันได้อีก3รอบชาร์จแบตเต็มครั้งเดียวใช้ได้ต่อเนื่องเลย24ชั่วโมงแล้วเขามีฟาสต์ชาร์จด้วยนะฮะผ่าน Type C ถ้าคุณเสียบ Type C ปุ๊บชาร์จเข้าไปมันจะเป็นชาร์จเร็วในช่วง 50% แรกครับคือใช้เวลาแค่10นาทีจะได้แบตถึง 50% สามารถฟังต่อได้3ชั่วโมงของตัวมันเองนะฮะแล้วก็ค่อยๆสะสมรอบเข้าไปในตัวตลับมันอีกซึ่งถ้าจะชาร์จทั้งหมดนี้ต้องใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงครับจะได้ทั้งเต็มทั้งตลับแล้วก็เต็มทั้งหูฟังก็ถือว่าเวิร์กเลยนะครับเรื่องของอายุการใช้งานนะครับแบตเตอรี่นี้ถือว่าใช้งานได้สบายๆชาร์จทีเดียวก็เดินทางทริปยาวๆไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับกับราคาที่ออกมาดีงามมากๆเลยครับ 8,990 บาทนะฮะโซนี่ไทยตอนนี้เครื่องที่จองไว้พรีออเดอร์ชุดแรกน่าจะของหมดไปต้องรอของเติมเข้ามานะฮะแล้วก็ค่อยไปหาซื้อกันหรือไปจองไว้ก่อนก็ได้นะครับมี2สีให้เลือกครับตัวนี้เป็นสีแพลตินัมซิลเวอร์กับอีกตัวนึงเป็นสีดำตัวแพลตินัมซิลเวอร์นี่จะเป็นสีแบบครีมๆออกเทาๆซะหน่อยซึ่งผมว่าใครชอบแบบสีโทนสว่างๆตัวนี้สวยครับนะฮะแล้วตัวหูฟังมันก็จะกลืนไปกับผิวเนื้อเราอะใส่เข้าไปเนี่ยไม่ค่อยเหมือนมีขี้หูดำๆมาอุดตรงจุกหูอะ ผมไม่ชอบสีดำไงใช่ไหมฮะแล้วก็ถ้าเทียบคุณภาพเสียงผมว่ามันคือหูฟังในราคา 8,990 บาทที่มีเสียงสู้หูฟังในระดับ10,000 กว่าบาทสู้ได้ตั้งแต่ 12,000 ไปจนถึง 15,000 นะฮะสู้ได้เลยนะฮะสไตล์เสียงเนี่ยถือว่าไม่ด้อยกว่ากันแล้วแต่คนชอบด้วยอันนี้ต้องไปลองฟังดูบางคนอาจจะชอบยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้บางคนอาจจะบอกเซนไฮเซอร์โมเมนตัมสำเนียงเสียงมันดีกว่าอะไรเงี้ยหรือว่า B&O Pay E8 อะไรเงี้ยเสียงมันผู้ดีกว่าแต่ตัวนี้มันก็มี EQ นะฮะแล้วการปรับ EQ ของเขาเนี่ยก็ไม่บวมด้วยสมมติคุณเร่งเบสขึ้นมาเบสมันก็หนาขึ้นเป็นลูกโดยที่มันยังคมเป็นกลมๆเกี้ยงๆอยู่เสียงแหลมคุณเร่งขึ้นมาแหลมมันก็พุ่งมาไกลขึ้นโดยที่มันไม่แตกไม่เชี่ยไม่พลาดถือว่า 8,900 บาทสู้ระดับ10,000 กว่าได้นี่ผมถือว่าคุ้มค่าแล้ว Noise Cancelling ไม่แพ้ใครครับถ้าวัดเฉพาะเรื่อง Noise Cancelling ผมว่าตัวนี้ยืนที่1เลยเพราะฉะนั้นลองพิจารณาดูนะครับถ้าคุณอยากได้หูฟัง True Wireless สัก1ตัวลองดูครับ WF 1000 XM3 ดูหนังบนเครื่องบินไม่ได้แค่นั้นเอง